สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพอกันกับสาวสกลพากินจ้ะสาวสกลกินโชว์นะจ๊ะมื้อนี้สาวสกลมีหยังมาทักทายด้วยซุปมะเขือจ้ามาทักทายด้วยซุปมะเขือผักก็บ่มีหยังมากจ้ะมีผักอันนี้เบิ่นเราบ่ได้ไปตลาดจ้ะเก๋ๆไม่กินหรอกเอามาตั้งเอามาโชว์ซื่อๆมีข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวโอเคบ่เว้ามากเนาะกินกันเลยนะเป็นซุปมะเขือที่เฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะที่เฮ็ดง่ายๆจ้ะไผก็เฮ็ดได้เนาะมากินกันเลยแซ่บแซ่บใส่เนื้อปลาจะเนื้อปลาล่องลี่ใส่ไปบ่เบิดจ้ะมองเห็นป่ะยังเหลือเอาไปใส่น้ำปลาล่ะแซ่บจ้ะแซ่บไม่กินน้ำกันจ้าเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆเนาะเวลาเดิมจ้ะช่วงบ่ายถ้ากินก็ผักสะระแหน่เนาะผักหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยนะเข้ากัน
เอาติดมือเขาขัวใหม่ๆหอมๆจ้ะหอมแดงเอาลงดีกว่านะมากินเป็นหมู่กันจ้าอันซุปหน่อไม้เนี่ยมากอีหลีเลยจ้ะซุปมะเขือเนื้อป่าลองดีสินอันต้มแล้วสิน้ำปลาใส่อ่ะกินก็ข้าวเหนียวนะกินกับย่างก็ได้ข้าวเหนียวแซ่บเนาะกินกับเป็นเจียวไข่จ้ำกับข้าวเหนียวก็แซ่บวันนั้นกับปลากระป๋องจ้ำข้าวเหนียวก็แล้วเนาะคนอีสานเนาะกินง่ายๆเนาะมองไม่เห็นเศร้าก็จำน้ำปลาเลยเนื้อขาวแซ่บอะแซ่บข้าวเหนียวการันตีความแซ่บมาติดมือ
อืมขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปฝากคลิปนี้ไว้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ